ใส่ซาวด์เอฟเฟกต์ง่ายๆยังไงไปดูกันเข้ามาในแอป CapCut เรียบร้อยแล้วนะครับให้กดคำว่า Audio แล้วกดคำว่า Effect อย่างคลิปนี้ผมจะใช้เสียงคีย์บอร์ดผมก็พิมพ์เซิร์ชไปเลยว่าคีย์บอร์ดแล้วกดบวกเข้ามาได้เลยแล้วเพื่อนๆก็แค่ขยับให้ตรงกับคลิปนะครับอย่างคลิปนี้ผมจะเอาเสียงกันใส่นะครับผมก็พิมพ์เซิร์ชไปเลยคำว่ากันแล้วก็กดบวกได้เลยหรือใครจะใช้ซาวด์เอฟเฟกต์ไหนก็มาลองเลือกกันดูได้ครับง่ายโคตรโปรเพียงแค่นี้ก็จะทำให้คลิปของเพื่อนๆดูมีอะไรมากขึ้น